สวัสดีครับมาพบกับผมเต้นอีกแล้วนะครับคนไทยหลายๆคนนะครับบอกว่าตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยอินเดอร์มันนี่กันเลยก็เลยจะมาหาของนำโชคนะครับแล้วจะไปปลุกเสกที่วัดดังที่ไต้หวันนะครับแล้วจะมาดูกันว่าของนำโชคนี้จะเพิ่มรักให้กับคนไทยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันครับตอนนี้เราก็กำลังหาดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจจะปลุกเสกหรือเปล่าเราต้องไปดูที่มันวางทับไพ่ด้วยคิดว่าจริงๆถ้าเอาเป็นตัวน่ารักวางทับไพ่เขาอาจจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยคนไทยที่เสิร์ชมาก็จะมีพวกแบบไอ้แมวนางกวักอ่ะแล้วก็จะมีพวกอะไรนะนกคู่เดี๋ยวต้องไปดูว่าเราจะหาของพวกนี้ได้หรือเปล่าประเทศไต้หวันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวไม่แพ้ประเทศอื่นเลยและที่สำคัญประเทศไต้หวันยังดังเรื่องการไหว้พระขอพรขอโชคลาภขอเนื้อคู่และช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็เป็นคิวของเราที่ต้องมาเดินหาสิ่งของบางอย่างเพื่อมานำโชคให้กับการเล่นครั้งนี้เราก็พยายามเดินหาครับหาร้านซื้อแต่จริงๆต้องบอกว่าในตัวเมืองก็อาจจะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นจนผมมาเจอร้านนี้ครับเราเจอร้านนี้น่าสนใจเดี๋ยวตามมาดูกันนี่ตอนนี้เราก็จะมีให้เลือกเป็นแมวกับนกคู่นะครับที่ผมเล็งๆไว้คือไอตัวนี้ทับมันก็คงจะใหญ่เกินผมว่านะถ้าให้เลือกนะครับผมว่าเอาเซนนกคู่ดีป่ะอันนี้น่าสนใจไปแจกหลายๆคนได้เดี๋ยวเราเอานี้ไป1 2 3 4 5 6 7 8ตัวไปลุย 1,360 บาทครับโอเคจริงๆผมทำการบ้านมาแล้วนกคู่เนี่ยหมายถึงโชคลาภนกฮูกสีขาวความหมายเป็นเหมือนสัตว์ที่คอยรับสารจากเทพเจ้าเพราะถ้านำเอาโมเดลนกฮูกสีขาวมามูเตลูรับรองว่ามีแต่โชคดีแน่ๆทีนี้เราก็เป็นนักโป๊กเกอร์สายมูเตลูนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้คนอื่นลองใช้กันนี่ตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวไปวัดเลยปลุกเสกก่อนทีนึงก่อนเอามาแจกเช่นนี้ Thank youลองกินชาหน่อยซัมชูการ์50 บาทเฮ้ยไม่น่าเชื่อดีเราก็มาถึงวัดชิงซานซึ่งตามตำนานกล่าวว่าชาวประมงจากเมืองหุ้ยของจีนได้นำภาพของเทพเจ้าชิงซานมาที่ไต้หวันซึ่งในระหว่างเดินทางคณะเดินทางต้องหยุดชะงักเนื่องจากเทพเจ้าไม่อยากเดินต่อพวกเขาจึงโยนหินถามทางว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจึงพบว่าเทพเจ้าต้องการสถิตอยู่บริเวณนี้เลยได้สร้างวิหารขึ้นมาครับเราก็มาขอพรที่นี่นะครับเพื่อจะได้เข้าไปแล้วก็มีไพ่ดีๆที่นี่เงียบมากไม่กล้าพูดดังเลยขอให้สิ่งนี้นำพาโชคลาภมาให้เราและพรรคพวกของเราที่เอาสิ่งนี้ไปวางอยู่บนโต๊ะก็หลังจากไปปลุกเสกของมาแล้วนะครับเราก็มีไอเทมแจกเพื่อนแล้วเป็นเครื่องรางนำโชคก็เดี๋ยวดูว่าเครื่องรางนำโชคเราได้ผลหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูกันเลยผมต้องไปลงตรงไหนเนี่ย yes ยังไม่ตั้งชื่อเลยครับนี่ตัวนี้โชคดีอะไรนะมีความสุขอะไรอย่างงี้ป่ะ hello hi สวัสดีครับ Hello แฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ผมอยู่ small blind นะครับด้วย 8 king of suit blind 500 1,000 ตอนนั้นผมน่าจะมีอยู่ประมาณ 60,000 กว่าซึ่งประมาณ60 big blind นะครับโอเคเริ่มต้นมามีคนก่อนหน้าผมเปิดจากประมาณ early position นะครับแล้วก็มาถึงผมนะครับ
คือเขาเปิดราคาแบบ 2,000 กว่าผมในจุดนี้ไม่มีโพซิชันแล้วก็ถือเอ คิงแต่แจมไปเลยมันก็ใหญ่ไปหน่อยครับ ผมเลยเรสนะครับที่ 11,000 ซึ่งประมาณ 5x นะครับ 5x 4 กว่า 5x เขาเลือกคอนะครับพอร์ตตรงกลางนี้ประมาณ 20,000 กว่า 25,000 โดยประมาณนะครับแล้วก็ฟลอปเปิดมาเป็น 275 ผมเป็นคน 3 bet นะครับผมเลยเลือกที่จะ 4 bet ออกไป 6,000 นะครับหรือ 25% ประมาณ 5,500 ประมาณ 25% นะครับเขาเลือกที่จะเรสผมนะครับ 15,000 จุดนี้คือผมคิดว่าถ้าสมมติผมเป็นเอสคิงหลังไดมอนด์นะครับแน่นอนว่าต้องออินแต่ตอนนี้ผมถือเอสคิงออฟซูดนะครับผมออินเพราะว่าถ้าสมมติผมคอไปอ่ะผมไม่มี equity พอที่จะเล่นต่อสมมติคอไปเทิร์นเป็นแบบ8 9 10อะไรเงี้ยผมน่าจะเล่นต่อค่อนข้างยากน่าจะต้องเช็คโฟแต่คิดว่าถ้าออินไปอ่ะเขามีโฟ equity ด้วยไงเขามีโอกาสหมอบให้เราแล้วถ้าเจออย่างคู่9อย่างเงี้ยครับเขาเปิดออกมาเราก็ยังไม่เดทนะครับเรายังมีเหลืออยู่6เอาท์ในเทิร์นวีเวอร์ก็ถือว่ายังไม่เดทแต่ไม่ติดอะไรก็ต้องไปรีบายตามระเบียบครับเมื่อกี้เอานกคุกลงมาแป๊บเดียวเองเจอ A King แตก10แตกแล้วกลับมาใหม่ register no hello yes ก็เราจะไม่หยุดยั้งเพียงแค่นี้ครับไปต่อเรื่อยๆบอกเลยหลังจากรีบายนะครับผมก็ได้เทคพอร์ตมาบ้างแล้วก็มาเล่นที่แฮนด์นี้นะครับซึ่งผมค่อนข้างดีพอสมควรนะดูจากสแต็กแล้วผมก็ค่อนข้างมีเกิน50บิ๊กไลน์นะครับก็มี UTG บวก1เปิดมานะครับด้วยราคา 2,600 จาก 1,200 เลส 2,600 นะครับเรามีประมาณแสนนิดๆนะครับซึ่งโอเคแหละเรามีแบบ80บิ๊กไบค์ขึ้นนะครับเราเลือกที่จะคอ King 6 ซูทต้องบอกว่า King 6 ซูทแทนเนี้ยเป็นแทนที่เล่น 3 way ค่อนข้างดีพอสมควรนะให้ซูทแล้วก็มี cut off call ด้วยไงเราอยากเข้าไปลุ้นติดฝัดแล้วเราจะกินค่อนข้างคุ้มนะครับบอร์ดแบบนี้แต่บิ๊กไบค์ไม่คอนะครับแต่3 way ก็โอเคฟลอปเปิดมาเป็น King 72 Rainbow นะครับเซฟมากคือโอเคถ้าผมโดนวงนี้ผมโดน King ผมก็เช็คนะครับแล้วก็ UTG เช็คนะครับแล้วก็ cut off bet กลับมาที่ผมเลือกที่จะจริงๆผมต้องคออยู่แล้วแฮนด์เนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะหมอบท็อปแพร์นะครับโอเคผมคอต่อไปตา UTG ก็คอตามมาดูด้วยเช่นกันแล้วเทิร์นตกมาเป็น6ครับตอนนี้ผมถือ 2 แพร์นะครับจะมาลุ้นฝัดแต่ติด 2 แพร์ก็เช็คครับ UTG เช็คเรามาดูแฮนด์ที่คัทออฟเล่นต่อว่าคัทออฟจะเล่นต่อยังไงนะครับคือเป็นจุดนี้ผมชอบเช็คมากกว่าเพราะว่าอยากให้มีใครสักคนหนึ่งเบสอะแล้วเราเรสได้เราเล่นได้หลายแบบมากกว่านะครับแต่เขาเช็คเหมือนกันนะครับวิเวอร์ตกมาเป็น6ผมติดฟูลเฮาส์นะครับเข้ามาซื้อฝัดแต่ติดฟูลเฮาส์ก็เช็คอีกทีนึงหวังให้ใครสักคนเบสเพราะถ้าตรงนี้มีคนเบสขึ้นมาเมื่อไหร่นะเราจับเอายินได้เลยแต่ผิดแผนครับเช็คกันหมดทุกคนเลยติดฟูลเฮาส์แต่ได้ไม่คุ้มนะครับแฮนด์นี้ไม่มีใครมีแฮนด์อะไรเจอกับเราเลยก็เทคพอร์ตไปครับตัวไหนมีให้เลือกดูตัวนี้หลับตานะตัวนี้ลืมตาดินี่แล้วมอบของขลังให้พี่โอการันตีอะไรกินเดมันนี่ชัวร์ เหรอปลุกเสกมาแล้วพี่โอรับมอบไปแล้วนะครับเฮงๆพี่ตัวไหนครับพี่โอนกบินนะครับ อยากจะรู้จังว่าคนที่ได้นกฮูกระบายเป็นยังไงบ้างปลุกเสกมาขนาดนี้หลังจากนั้นนะครับผมก็ค่อนข้างดีฟสแต็กนะแล้วก็เล่นอากิสีไปเรื่อยๆนะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นโชว์ดาวผมก็คิดว่าผมรู้แต่จริงๆผมเล่นตาม GTO นะแล้วก็มีแฮนด์สำคัญนะครับผมเปิดจาก Early Position นะแต่ตอนนั้นอิมเมจในโต๊ะผมรู้มากด้วยคู่คิงแล้วก็มีคนฟรีเบสผมโฟร์เบสเขาไฟเบสแจมใส่ผมคอด้วยคู่คิงนะครับแล้วก็เขาไฟเบสแจมด้วย A5 ออฟนะผมก็เทคพอร์ตนี้ไปนะครับแล้วผมก็ดีฟยิ่งกว่าเดิม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเบรกตอนเหลือ 32 คน หมายความว่าอีก 17 คนเราจะอินเดอร์มานี่ครับ ใกล้มาก ๆ แล้วนะครับ ผมใช้นกฮูก 2 ตัวนะครับ พอใช้ 2 ตัวแล้วพลังเพิ่มขึ้นมาก คือถ้าไม่พอต้อง 3 ตัว มันไม่ใช่พลังไม่มาก มันเอาพลังคนอื่นไปด้วย เพราะว่านกฮูกที่พี่โอให้มาพลังรวมกัน โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเคครับ เราก็มาถึงจุดสำคัญนะครับ ผมถือคู่ 6 อยู่ UTG นะ แล้วก็ใกล้จะอินเดอร์มันนี่เต็มที แต่แฮนด์ในคู่ 6 เราเหมาะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็เรสนะครับ เปิดเรสมินเรสมา ผมจะ3 เบสใส่นะครับ จะ Early Position แต่ต้องบอกว่าโอเค คนเล่นประมาณ 7 คนนะครับ เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอเค ผมเลยเลือกที่จะแฮนด์นี้คิดอยู่นะครับ คือถ้าสมมุติต้องบอกว่าไม่มี ICM อ่ะ ผมแจมใส่ละ คือไม่ใกล้อินเดอร์มันนี่ผมแจมใส่ละ แต่แฮนด์นี้เป็นจังหวะที่กดดันนิดนึงเพราะว่าใกล้อินเดอร์มันนี่นะครับถามว่าหมอบได้หรือเปล่า ก็ถ้าเป็นคู่4ผมอาจจะหมอบ เป็นคู่5นี่ก้ำกึ่งนะครับ แต่คู่6นี่แน่นอนว่าน่าจะต้องเล่นต่อ แต่ว่าจะเล่นต่อท่าไหน ก็คิดแล้วนะครับ ผมเลือกที่จะคอเฉยๆ เพราะว่าถ้าสมมติบอร์ดตก A ตก King ผมยอมได้ แต่ถ้าบอร์ดเป็นต่ำหมดผมเล่นต่อได้นะครับ แล้วบอร์ดก็เป็น3-4-8 คือต้องบอกว่าบอร์ดเนี้ยเข้าทางผมค่อนข้างมาก คือคิดอยู่ว่าจะเปิดแจมหรือจะเล่นยังไงดี ผมก็คิดว่าเฮ้ยงั้นเราเช็คให้เขาบลัฟต่อดีกว่าไหนๆเราเข้ามาอย่างนี้นะครับเขาเลือกที่จะเช็คนะครับเช็คแบ็กเทิร์นควีนตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะเพราะเขามี A ควีนได้มีแบบ King ควีนซูดมีอะไรพวกนี้ได้เขาเช็คนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของผมเขาเช็คควีนริเวอร์4มาตรงนี้ผมคิดว่าผมชนะละผมเช็คคอเขาเลือกเช็คนะครับโชว์ดาวมาผมมีพ็อกเก็ต6คือบางทีเขาอาจจะมีแบบเอคิงแต่เอคิงเขาน่าจะแจมนะผมว่าแฮนด์นี้ก็ชนะมานะครับแล้วก็อินเดอร์มันนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ15คนเหลือ2โต๊ะสุดท้ายอินเดอร์มันนี่ไปเป็นที่เรียบร้อยก็แฮนด์ต่อมานะครับผมถือ A8 off นะครับแล้วก็อยู่ที่ cut off ได้คิดเลยครับแต่จังหวะนี้คือเราอินเดอร์มันนี่แล้วแหละผมเลือกที่จะ raise แต่ไม่ all in นะครับเหตุผลคือถ้าสมมุติมี bottom all in แล้วมี small buy call อะไรเงี้ยผมหมอบได้เหลือนิดเดียวได้ pay jump อะไรเงี้ยครับเพราะ A8 มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นก็โดนคอเฉยๆนะครับเจ็บปวดมากเหลือข้างหลังแบบ1 big blind อะไรประมาณเนี้ย1-2 big blind ก็เขาก็แจมนะครับผมต้องคอด้วย A high เพราะแฮนด์นี้ผมจะเลือก all in อยู่แล้วแหละแต่แค่เผื่อว่ามีคนรีแจม2 คนผมหมอบได้โอเคนะครับก็เทิร์น6ไม่มีอะไรแบงค์ทุกคนแบงค์กันหมดเลยนะครับไม่มีใครติดอะไรก็เอแจ็คกินนะครับ GG ผมตกเรียบร้อย ตกละแจม A8 ออฟ10 บิ ที่ไหนคันออฟเหรอกูสายกำลังใจไปนะว่าวันก่อนเหลือ300,000เหมือนกันขึ้นมาเป็น3 ล้านกว่า แต่ดีละโอเคดีอินเดอร์มันนี่ได้ที่10ก็นี่ไงหลังจากได้นกฮูกนะครับตอนแรกยังไม่อินเดอร์มันนี่ไงนี่ได้นกฮูกมาอินเดอร์มันนี่แล้วเห็นปะผมว่ากับพี่โอนี่ยังไม่ได้ไงดวงไม่สมพงษ์เดี๋ยวไป มีของดีอยู่แล้วมีของดี อะไร อยู่แล้วไม่บอก ไป พกมาจากบ้านกลับบ้าน งั้นเดี๋ยวเจอกันอีเวนต์ต่อไปเอาตังค์พี่เบลเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็มันแตกต่างกับที่เราเล่นกันที่ประเทศไทยเล่นกับเพื่อนๆสนุกมันไม่มีการคุยกันเลยอ่ะแม่งเงียบกิ๊บบางคนใส่แว่นบางคนแบบปิดหลายๆอย่างที่ให้เราไม่เห็นเทลเขาแบบปกป้องไงใช่ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกว่าแบบเราต้องฝึกอีกเยอะนะแม้ว่าคุณจะพากมา3 ปีจะเล่นที่บ้านมานานแค่ไหนแต่การมาแข่งสนามจริงมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับที่เราดูใน YouTube แล้วพี่ไม่เอาพ็อปอะไรมาปิดบ้างครับจะได้แบบบังสายตาบังอะไรบ้างเดี๋ยวคุณพกมาแล้วรอบหน้าพกแบบปิดแว่นมาเลยเราไม่รู้ไงพี่ต้องเอาไอ้ม่วงมาแล้วรอบหน้าไอ้ม่วงเขาไม่ให้เข้าดิ เดี๋ยวพี่ต้องไปแข่งต่อแล้วมันเบรกอีกแป๊บนึงมีเทคนิคอะไรที่จะฝากให้พี่หน่อยพี่ถ้าพี่เหลือต่ำกว่า10 BB นะครับมี A ใบหนึ่งเปิดอออินได้เลยเอ็ดโผล่เมื่อไหร่อีกใบหนึ่งขอ5 หรือ 4 หรือว่า 8 ขึ้นไปใส่เลย8 90แจ็คแหม่มคิง A ก็ใส่ทิกจากแชมป์ประเทศไทยแชมป์โลกมาแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะพี่ลองอันนี้ไหมตัวนำโชคเฮ้ยผมไปปลุกเสกมาที่วัดเอาว่ะขอจริงๆสายมูเลยเมื่อกี้ผมใช้อินเดอร์มันนี่ไปแล้วครับผมฝากไว้ให้พี่ใช้ด้วยนะพี่เอาว่ะแล้วถ้าคุณมีเงินกลับบ้านแล้วก็ไอ้ตัวนี้ขายดีอ่ะเป็นของสายมูแห่งใหม่เรียกว่าเป็นธุรกิจใหม่ของเทนตักได้เปิดขายสายมูสำหรับคนไม่ได้โป๊กเกอร์นะครับวิธีใช้นะพี่จะยังไงวางไว้บนชิปเวลาอินก็เอาให้แบบให้เขาเห็นนกฮูกเราจะเกรงกลัว
เขาจะเกรงกลัวหรือจะหัวเราะวะเนี่ยแม่งเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าของนำโชคของพี่เต้นของเราจะทำให้ผมกินเดอะมันนี่ได้หรือไม่กดราคากดราคาครับไปโต๊ะต่อไปครับนี่ไม่แน่นะไอ้นี่นำโชคพากูเข้าอินเดอะมันนี่ได้นี่ขายดีทั่วประเทศยังไม่ตกรอบและยังอยู่ได้วันนี้เป็นวันว่างของผมก็ได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวนะครับเลือกที่เที่ยวที่ยังไม่เคยมานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละที่มีอะไรน่าสนใจโอเคแฮนด์นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแฮนด์ 3-way pod เป็นแฮนด์ที่ UTG เริ่ม Open Waist นะครับมาดูเป็น UTG ตั้งแต่ Open Waist เลย UTG เขา Open Waist มี A9 ขึ้นไปนะครับจุดเนี้ยหลายๆคนจะเปิดเยอะเกินไปด้วยแบบ A off suit ที่ต่ำๆจริงๆแฮนด์เนี้ยถ้าเป็นผู้เล่น7คนเอานับไปเลย7คนแล้วเราอยู่ตำแหน่งแรกอะเราต้องหมอบ A9 บางครั้งแปลว่าต่ำกว่า A9 เราจะไม่เล่นนะครับเราหมอบหมดเลยโอเคแล้วก็ A2 suit เช่นกันเราจะหมอบนะครับจุดนี้แล้วก็คู่4ก็หมอบเหมือนกันเราจะไม่ค่อยเล่นกว้างขนาดที่หลายๆคนเล่นอยู่นะครับUTG เปิดทีนี้มาดูบัตทอนบ้างครับอันนี้จะเป็นค่อนข้างลึก Pre-Fob นะครับ Pre-Fob บัตทอนถ้ามีประมาณ25 mb จะเล่นต่อยังไงบ้างมี UTG เปิดมาใช่ไหมครับเราเป็นบัตทอนเราจะคอทุกคู่เลยต้องบอกว่าคอทุกคู่มีคอหมดคอคู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8แล้วก็คอคู่ A ด้วยนะครับเราต้อง mix ไพ่ที่สตรองคอเหมือนกันแล้วเราก็มีบลัฟนะครับต้องบอกว่าจริงๆมีมิกซ์คอด้วยคู่ A เพราะมันใหญ่มากเผื่อมีคนเด้งแล้วเราจะได้แจมได้แล้วก็มีมิกซ์เป็นไพ่ all in พวก A king A queen อันนี้ all in เป็นเรื่องปกติแล้วก็จะมิกซ์เป็นพวกบลัฟก็จะเป็นพวกแบบ A4 เพราะว่าจะเป็นบล็อก A ตัวหนึ่งหมายความว่าถ้าเรามี A เนี่ยเขาจะมีโอกาสมี A king A queen A jack อะไรพวกนี้น้อยลงนะครับคือไพ่ที่คอเราน้อยลงแต่ว่าเขาอาจจะคอเราด้วยแบบคอเราไม่ได้อะแล้วถ้าสมมุติเขาจะคอด้วย King Queen ซูเรานำหรือจะคอด้วยแบบคู่ King เราก็จะมี30%กว่าโอเคมันก็จะมี Equity นะครับผมบอกว่า A4 เป็นไพ่ดีมากแล้วทำไมไม่ทำแบบนี้กับ A5 ล่ะมันจะเยอะเกินไปและ A5 มี Equity พอที่จะเล่นต่อด้วยเพราะฉะนั้นเราส่วนมากเราชอบทำกับ A4 มากกว่านะครับที่อีกอย่างหนึ่งที่ทำกับ A4 เราไปดูว่าไอ้ไพ่ที่เขามี Pre-Fob UTG เขาเปิดด้วยอะไรเปิดคู่5ถูกไหมครับหมายความว่าถ้าเราทำกับ A5คู่5เขาจะมีน้อยลงพอคู่5เขามีน้อยลงเข้าใจไหมคือเหมือนกับว่าเราอยากให้เขามีคู่5เยอะขึ้นเพราะคู่5อาจจะเหมาะให้เราเพราะฉะนั้นเราเลยทำกับ A4 เป็นหลักแล้วจริงๆ A5 มันดีเกินที่จะทำครับคือดีเกินที่จะไปบลัฟอ่ะมันเล่นต่อได้อ่ะมันมี equity point จะเล่นต่ออีกแฮนด์นึงที่น่าสนใจมากๆเลยคือจะทำแบบนี้ด้วย Queen Jack และ King Jack เหตุผลคืออะไรคือถ้าสมมติเราทำด้วย Queen Jack suit นะครับต้องย้ำนะ suit เท่านั้นเหตุผลคือถ้าสมมติเราทำแบบนี้ all in ด้วย Queen Jack suit ในจุดนี้ไพ่ที่เขาคอได้มีอะไรบ้างลองดูนะมี A King ถูกไหมคอได้แต่ถามว่า A King คอมาเจอ Queen Jack suit เนี่ยเกือบฟลิปนะ50-50แต่เราฟอร์สให้หลายไพ่เขาอะอย่าง A10 เนี่ยเขาต้องหมอบนะหรือ A9 ที่เขาเปิดเขาต้องหมอบนะหรือเผลอ A Jack บางคนอาจจะต้องหมอบด้วยซ้ำอะเขาอาจจะคอได้ A Queen off บางครั้งที่เราโดนคอบ้างแต่เราก็มี 30% โดยประมาณนะครับแต่โอเคส่วนมากเลยอะถ้าเราแจมจุดนี้ไปอะเขาจะหมอบให้เราเยอะมากๆด้วยอื่นๆนะครับเนื้อเขาอาจจะคอได้คู่9ฟลิปคู่10ฟลิปจริงๆแล้วถ้าสมมติเป็นทัวร์ที่ V-buy ได้นะแล้วผมเล่นแบบเล่นเต็มอ่ะส่วนมากผมก็จะเล่นแบบนี้ครับพอเจอจุดที่เราเล่น GTO ได้เราก็จะ all in เพราะเราเป็น maximum EV จะฟอร์สให้เขาโฟล์หลายไพ่มากๆแต่ถ้าเป็นทัวร์ที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นทัวร์ที่แบบเราใกล้จะ in the money หรือว่ามี ICM เกิดขึ้นหรือว่าจะเป็นทัวร์ที่คนเยอะมากๆ V-buy ไม่ได้อย่าง WSOP หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยท่านี้มันอาจจะเป็นท่าที่กัดกินหัวใจอยู่นิดนึงต้องบอกว่าทำใจยากที่จะ all in แต่ก็แบบคือบางครั้งอาจจะ mix ไม่ได้ all in 100% เนี่ยอาจจะ all in บางครั้งนะครับ mix กับคอด้วยแล้วก็จุดนี้ก็จะมีอีกไพ่มันจะมีอีกแอคชั่นหนึ่งคือแอคชั่น raise นะครับเราจะ raise เขาด้วย A king suit มี position ไพ่มี equity ต่อให้จะเล่นได้เปรียบคู่ king ใหญ่มากผมที่จะ raise คู่ jack คู่ queen เห็นไหมไพ่พวกใหญ่ๆนี่เราจะจำง่ายอยู่แล้วเรารู้จะ raise ด้วยอะไรแต่ว่าไพ่ที่เป็นบลัฟครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้เลยเฮ้ยแล้วเลดบลัฟด้วยอะไรล่ะนี่มาดูกันเราจะเลดบลัฟด้วย A10 off นะครับจุดนี้เลด4 A10 off เหตุผลคือบล็อก A ตัวหนึ่งและ A10 มันเลด
โฟไม่เสียดายจุดนี้คือสมมติมันเป็น 25 BB เลสโฟด้วย A-Jack ก็เสียดายแล้วเล่นคอดีกว่าถูกป่ะเพราะคิกเกอร์มันใหญ่ชนะ A10 เขาแต่ถ้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น A9 อย่างเงี้ยเลสโฟเพราะว่าไพ่ขยะแต่ว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่ไปเวทเขาได้หรือถ้าไม่เป็นบล็อกเกอร์ A ก็จะเป็นพวกแบบ Queen 8จุดนี้ก็มิกเข้ามาบ้างนะครับแต่น้อยมากๆน้อยมากๆถ้าสมมติคนยังไม่เข้าใจทรีวีดีจุดนี้เราอาจจะไม่ต้องบลัฟบ่อยขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ยากพอสมควรนะบลัฟจุดนี้ย้อนกลับไปที่แอคชั่นคนเล่นก่อนแล้วกันเราไปลง P-Flop ลึกกันไปแอคชั่นคือ Button Call นะครับ Small Buy Flow แล้วก็มาที่ผม Big Buy จุดนี้มาดู Big Buy เล่นยังไงบ้าง P-Flop โอเค Big Buy ถ้าไพ่ซูทคอ 100% ฟรีเวย์นะครับติดฝัดมากินเต็มเราคอทุกไพ่ซูทเลยไพ่แพรคอ 100% เหมือนกันไอ้พวกแพรต่ำๆนะเพราะว่าติดเซตมากินเต็มไพ่ออฟซูทเราก็จะคอกว้างหน่อยคอถึงกระทั่ง85 96 17ออฟอะไรพวกนี้ออฟหมดเลยเราคอหมดเลยนะ63 74 85 96ไล่เป็นขั้นบันไดขึ้นไปเลยเหตุผลเพราะว่าคือเรามีโอกาสติดสเตทได้และถ้าติดคุ้มมากๆฟรีเวย์ไงอย่าลืมว่า2เราเติม1ได้4แอนตี้อีก1 small buy อีกคุ้มต้องบอกว่าจุดนี้เกือบ7นะครับคุ้มถ้าเราคอด้วยไพ่พวกออฟซูทต่างๆที่ติดสเตทได้แล้วไปติดเราจะคุ้มเราไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นนะแต่ถ้าเราติดปุ๊บเรามีโอกาสกินเต็มไงหรือไม่ได้ทูแพรโอเคจุดนี้นอกจากคอแล้วมีแอคชั่นอะไรบ้างจุดนี้จะมี all in นะครับ 6.5% เราจะเลือกไพ่ all in ที่แบบเป็นบล็อกเกอร์ด้วยแล้วก็โอเคเอา value ก่อนแล้วกัน value เรา all in ด้วย A king A queen A jack ที่เป็น value เลยนะแล้วก็เราจะ all in bluff ด้วยไพ่พวกแบบ queen 10 queen jack king 10เหตุผลคือเหตุผลเดียวกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยคือเราฟอร์สเขาโฟถ้าเขาไม่โฟเราก็มี50-50โอเคแต่ส่วนมากคนเขาจะโฟให้นะเพราะว่าเรามีสแต็กแบบพี่ไพ่ BB ไงแล้วเราจะเลือก all in bluff ด้วยแบบ A8 ซูทเหตุผลก็คือเรามี A บล็อก A คน UTG แล้วถ้าคน UTG หมอบส่วนมากอีกคนหนึ่งก็จะเป็นพวกแพรต่ำๆที่คอมาจากบัตทอนนะดูเรนนะแล้วก็จะคอมาส่วนมากก็จะฟลิปหรือว่าเราจะมี 33% แต่ว่ามันคุ้มมากเพราะว่าเขาไม่คอเราบ่อยขนาดนั้นแล้วเราก็จะเลือกทำ bluff ด้วย A4 bluff ด้วย A4 ซูทที่จะ all in นะครับโอเคพอ action all in น่าจะประมาณนี้ action raise เรามาดู raise กันบ้างส่วนมากเราจะ raise ด้วยคู่ A คู่ king เหตุผลที่เราไม่ all in เลยนะเพราะว่าไพ่มันดีเกินกว่าที่จะ all in นะครับคือสอบเราก็ไม่กลัวอะไรว่ามันจะแบบสมมติเราคู่ A อย่างเงี้ยตกอะไรเราก็ไม่กลัวถูกไหมเพราะฉะนั้นการ raise ให้คนอื่น action เราหวังว่าถ้าเรา raise ปุ๊บเขาจะ bluff ต่อจะได้กินเต็มๆแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะทำอย่างนี้เสมอไปนะครับเราก็ต้อง mix ด้วยไพ่ที่ raise เราก็จะผสมพวกแบบ A9 off A8 off A7 off แบบเล่นแล้วเคลื่องทิ้งนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบคู่7ผสมมานิดนึงไอ้พวกนี้จะ mix กับไพ่ใหญ่เลยคือจำไว้เสมอนะครับP-Flop ส่วนมากเวลาเรา mix กันเราต้องดูว่า value ด้วยไพ่อะไร bluff ด้วยไพ่อะไรมันจะมี2ขั้วเสมอไม่ว่าจะเป็น action อะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะมี2ขั้วเสมอกลับมาที่ไพ่ผมถึง65 off ผมก็ขอ flop 8 หลำตัด6หัวใจ5หลำตัดผมเลือกที่จะเช็คก่อนครับจุดนี้คือ GTO มันรันไม่ได้แล้วนะผมเช็คอยู่แล้วมั่นใจว่าเช็ค UTG เช็คแล้วก็ bottom นะครับเบสต้องบอกว่าเขาเบสค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเขาเบสประมาณ 35,000 ใน 45,000 นะคือเบสเกือบพอร์ตแล้วก็ตัดถึงผมถึง65 ออฟจุดนี้ถามว่าเขาเบสด้วยไพ่อะไรบ้าง10แจ็คซูท10แจ็คแบ็กดอร์ฟัด10แจ็คไดมอนด์ควีนแจ็คไดมอนด์คือเขาจะเบสด้วยแบบควีนแจ็คหัวใจส่วนมากไพ่เรนที่เขาเล่นเขาเรียกอะไรนะเรนที่เขาคอ P-Flop มาของบัตทอนส่วนมากเป็นฟัดดอหมดเลยหรือเป็นเซตแต่อย่าลืมว่าเราถือ5-6เราบล็อกสู้คู่5แปลว่าถ้าเขามีเซตจริงก็ต้องเป็นไพ่แบบ5คือต้องครบในมือทุกคนซึ่งมันยากถ้าเขามีคู่6ก็เช่นกันคอนเซปต์เดียวกันแล้วถามว่าเขามีคู่8ไหมคือบางทีคู่8จุดนี้อาจจะ all in P-Flop ถูกไหมหรืออาจจะ red P-Flop คอคู่8มีไหมน่าจะมีนะมีแต่ว่าคือจุดนี้คู่8ถ้าเราโดนนะผมคิดว่าโดนคู่8อย่างเดียวเลยถ้าโดนคู่8นะผมก็เลยจับเขาเรสต่ออีกดอกนึงครับคือเหมือน all in นั่นแหละคือเรสให้เขา all in น่ะยู UTG หมอบแล้วเขาคอผมด้วย Queen Jack Suit นะครับก็เป็นการ Queen Jack Suit to over ฟัดดอถามว่าถ้าสมมุติเขาไปเห็นไพ่เราเขามี equity พอนะแต่ผมคิดว่าถ้าผมเป็นเขาผมน่าจะเลือกที่จะแต่เบสแหละแต่ผมอาจจะไม่เบสใหญ่ผมเบสแล้วพอโดน all in หรือว่า UT คือมุด Big Blind all in UTG คอผมอาจจะเพราะผมเป็นบัตทอนผม
เบสด้วยควีนแจ็คมันจะโฟได้ไงแต่ถ้าเบสใหญ่มันไม่มีออปชั่นโฟแล้วครับจุดนี้โอเคจุดนี้เขาก็ไม่ผิดนะต้องบอกว่าถ้าจุดนี้คือถ้าเขาเล่นเบสใหญ่อะเขาต้องคอผมแต่ถ้าเขาเล่นเบสเล็กอะเขาอาจจะโฟได้แล้วก็แฮนด์นี้เปิดมาเขาก็มีควีนแจ็คนะครับผมมีทูแพรเขาติดควีนที่ริเวอร์แต่ว่าผมติดทูแพรไปแล้วก็เลยกินเต็มสแต็กมาเลยครับพอร์ตนี้แฮนด์นี้ประมาณนี้ครับ